สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนยมีเมนูง่ายๆมาฝากค่ะนั่นก็คือเมนูกุ้งแผ่ทอดกรอบค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยมากด้วยเช่นกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูกุ้งแผ่ทอดกรอบนะคะก็จะมีกุ้งสดค่ะน้ำปลาค่ะแป้งทอดกรอบค่ะน้ำเย็นจัดค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูกุ้งแผ่ทอดกรอบกันเลยนะคะเริ่มจากผสมแป้งชุบทอดกันนะคะลงไปเลยก็ค่อยๆใส่น้ำเย็นจัดลงไปนะคะคนให้แป้งละลายค่ะพอแป้งละลายเข้ากับน้ำแล้วนะคะก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะคนผสมให้เข้ากันนะคะพอเข้ากันดีแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะแล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาลงไปชุบทอดกันค่ะตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอากุ้งลงทอดกันเลยค่ะพยายามใส่ให้ใกล้ๆกันนะคะเพื่อที่จะให้กุ้งมันเป็นแผ่นะคะเดี๋ยวเราจะทอดจนกุ้งของเราสุกเหลืองกรอบนะคะแล้วเดี๋ยวจะตักขึ้นพักไว้เพื่อเสด็จน้ำมันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูกุ้งแผ่ทอดกรอบนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยใครก็ทำได้นะคะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv สำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ